สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสนใจเนี่ยเพราะพอพูดถึงคนจีนในประเทศไทยเนี่ยความทรงจำของคนจีนในประเทศไทยเนี่ยจะสั้นก็คือคิดถึงแค่รุ่นอาม่าอากงจริงแล้วเรื่องราวของคนจีนในประเทศไทยเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาก็มีแล้วก็มีหลักฐานอย่างเด่นชัดหลักฐานพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้มีใครทราบก็เลยอยากจะเขียนว่าคนจีนในอยุธยาเป็นยังไงสมัยต้นรัตนโกสินทร์เป็นยังไงทำไมเขาถึงออกมาเป็นคลื่นอพยพออกมาในยุคหลังๆแต่โดยทั่วไปสำหรับประเทศไทยประวัติคนจีนที่ยืดยาวเนี่ยไม่ใช่ประวัติของการทิ้งถิ่นแต่เป็นประวัติของพ่อค้าที่เข้ามาทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับสยามแล้วเราก็อยากจะแสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจของคนจีนในประเทศไทยฉบับภาษาอังกฤษใช้เวลา2 ปีฉบับภาษาไทยตอนแปลใช้เวลามากกว่าคือ3 ปีซึ่งเราแบ่งงานกันดิฉันเป็นคนค้นข้อมูลเพราะข้อมูลทั้งหมดต้องเป็นภาษาไทยแล้วก็คุณเจฟฟรีย์เป็นคนเขียนภาษาอังกฤษเพื่อให้การอ่านเนี่ยสามารถที่จะลื่นไหลแล้วก็มีตลาดแล้วก็ทำได้ออกมาดีค่ะอันนี้ก็เป็น3 กลุ่มหลัก1มาเพราะเป็นผู้ชำนาญการทางเศรษฐกิจ2มาเพราะเกิดเหตุการณ์ในประเทศจีน3มาเพราะได้รับค่าจ้างที่สูงกว่าแต่อันนี้จะเป็นยุคสั้นๆในสมัยที่เศรษฐกิจประเทศไทยเฟื่องฟูในสมัยรัชกาลที่5เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงฉบับภาษาไทยเนี่ยเราถึงแยกให้เห็นชัดเจนเล่ม1เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับผู้ชำนาญการที่เข้ามาช่วยสยามขนส่งสินค้าคนจีนไม่ได้ขนสินค้าไทยไปเฉพาะเมืองจีนเรือสำเภาจีนเนี่ยขนไปญี่ปุ่นเรือสำเภาจีนขนสินค้าไทยไปขายที่ปัตตานีแล้วก็รวมทั้งไปขายฝั่งอินเดียด้วยเล่มที่2ก็จะเกี่ยวกับเนี่ยค่ะยุคแรงงานจีนแล้วก็พอยุคที่3ก็เป็นสมัยใหม่วัฒนธรรมของคนจีนในสยามและในอุตสาหคเนย์โดยรวมเนี่ยเป็นวัฒนธรรมชาวบ้านเป็นความเชื่อชาวบ้านศาลเจ้าก็เป็นศาลเจ้าที่อวยประโยชน์ต่ออาชีพของชาวบ้านอย่างเช่นหมาโจ้ท่านจะดูแลเรื่องการเดินเรือเพราะฉะนั้นในสยามเนี่ยถ้าเป็นพวกที่มาจากฮกเกี้ยนเนี่ยก็จะตั้งศาลเจ้าหมาโจ้เต็มไปหมดถ้าเป็นชาวไหหลำก็จะเป็นศาลเจ้าจุ้ยบ่อเนี่ยซึ่งเป็นแม่ย่านางเดินเรือของชาวไหหลำแต่ละถิ่นภาษาพูดเนี่ยก็จะมีความเชื่อต่างกันไปสมัยรัชกาลที่5เล่งในยี่ในสมัยรัชกาลนี้แล้วก็เป็นวัดจีนนิกายวัดแรกเมื่อการศึกษาดีขึ้นความสามารถในการเรียนรู้วัฒนธรรมดั้งเดิมเพิ่มมากขึ้นนะคะเราถึงเริ่มกลับไปหาต้นรากเนื่องจากว่าในโลกสมัยใหม่เนี่ยจะมีการแบ่งตัวเองเป็นรัฐชาติจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณใช้ชาติพันธุ์เป็นตัวเร่งให้เกิดความรักชาติดังนั้นสยามซึ่งเคยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยก็โดนปรับเปลี่ยนนะคะให้กลายเป็นสังคมประเทศไทยและผู้ที่เข้ามาทำการอภิวัตสังคมใหม่เนี่ยแทบทุกคนเลยมีเชื้อจีนหมดเลยหนังสือนี้จะเทรสให้ดูว่าคุณปรีดีแท้อะไรแม้กระทั่งจอมพลป.แท้อะไรหลวงวิจิตรวาทการแท้อะไรมีหมดเลยต้องไปอ่านความคาดหวังของหนังสือประวัติจีนกรุงสยามเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้คนไทยเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่คุณเจฟฟรีย์พูดนะคะเรามองว่าอนาคตของประเทศจีนเนี่ยดีนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะส่งผลดีกับประเทศไทยดังนั้นถ้าเราจะเสริมความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรดีกว่าที่เราจะรู้จักตัวเองในฐานะคนจีนในประเทศไทยเพื่อที่เราจะได้มีมุมมองที่รู้ข่าวรู้เราเวลาเราไปติดต่อค้าขายกับประเทศจีนIt wasn't me, it was she. One day I came home and she came into my study and she said, "Oh, we're writing a book." I said, "What? We are?
who said we are writing a book? I said, what are we writing about? And she said, we are writing a book about the Chinese in Thailand. My heart sank, because that is a big topic. I said, you're crazy. That's not possible. You know, who was the last person who wrote a book about the Chinese in Thailand? It was G.W.F. Skinner. G.W.F. Skinner wrote the book Chinese Society in Thailand, and it became the definitive book until this book came out. And our friends approached her to say that that book is very old now and it's about time the story is updated and we want you to write a book about the Chinese. I said, no, only Skinner can do that. I mean, how are you going to write a book about the Chinese in Thailand? I mean, you and me, we are not even historians. I never studied history. She's an engineer and we don't speak Chinese. How on earth are we going to pull it off? But she is very stubborn. She will not take no for an answer. And she said, okay, we were doing it. And to cut the long story short, well, here's the book. Well, okay, to put it in perspective, this whole region of Asia and Southeast Asia is called Nanyang, So this area has been subject to Chinese emigration for over 1,000 years. Yeah, every time there is a famine, there is a war, there is a earthquake or cataclysm in China, people would emigrate. There are waves and waves of Chinese emigration over time out of China for hundreds of years. And when they spread out to the Nanyang, they settle in all the lands around the South China Sea. And later we can call it the Chinese diaspora. Yeah? So the people who are Peranakan, who are Thai Chinese, who are Malaysian Chinese, who are Filipino Chinese, they are all in this diaspora. And depending upon where they settle, they adapt. Because one of the distinguishing characteristics of the overseas Chinese is their hardworkingness, their adaptability, and in different places, under completely different conditions, they adapt and they became very successful in the Philippines, in Indonesia, which is a different context, in Malaysia and in Thailand. And their story is very different, because the challenges that they face were different. But in each case, they overcome all these challenges and they became very, very successful. Now, Peranakan Chinese are those Chinese who settled in Indonesia and also in Malaya. They adapt and they assimilate into the local culture and they speak the local vernacular, which is Melayu in Indonesia. So they are called Peranakan Chinese. Here, they become Thai Chinese, and the younger generation no longer speak Chinese, and they speak Thai. So they are Thai Chinese. Oh, it's mostly very positive because the subject matter, the constituency or the market is very large. There are so many Chinese in this region, and they are all very successful in business and politically and so forth. And this is true in the Philippines, Malaysia, Indonesia, Thailand. Yeah. So the Chinese market is very big. Not only Thai by this book, but all those Southeast Asianese people in Southeast Asian studies.
they all welcome the book because the precursor, Skinner's book, Chinese Society in Thailand, is such a well-written and definitive statement of the issue. So they look forward to well after that because it's already outdated. It is. They look forward for the next part, the next chapter of the story, which is this book. เดินทางทอดน่องท่องเที่ยวดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์คู่คันลุ่มดอนบึงบานทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบายเอาไปแต่ภาพถ่ายบา